ภายในป่ากว้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองใหญ่มากนักได้มีชายสองคนนั่งอยู่บนหลังม้าทั้งสองกำลังเที่ยวชมป่าด้วยกันอย่างเพลิดเพลินใจชายคนที่นั่งอยู่บนหลังม้าสีดำนั้นดูท่าทางภูมิฐานและมีอายุมากแล้วแต่บุคลิกลักษณะเหมือนคนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเขาดูตาลอยมองเหม่อไปไกลแต่พอผ่านไปสักพักก็กลับมาเป็นคนเดิมจนเด็กหนุ่มที่นั่งอยู่บนหลังม้าสีขาวนั้นมองดูอย่างคลุ่นคิดและตัดสินใจถามออกไปท่านลุงขอรับท่านเป็นคนวิปลาสหรือก็อาจเป็นได้นะเจ้าสงสัยอะไรหรือหลานชายข้าแค่อยากรู้ว่าอะไรทำให้ท่านเป็นเช่นนี้เมื่อได้ยินคำถามนั้นผู้เป็นลุงก็ได้แต่ถอนใจและเหม่อมองไปยังทิศทางหนึ่งก่อนจะหันมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหลานชายฟังจริงหรือท่านลุงที่ท่านเคยเข้าไปในป่าหิมพานต์มันเข้าไปได้ด้วยหรือพอได้ฟังความจากท่านลุงเด็กหนุ่มทั้งประหลาดใจและมีความตื่นเต้นใช่ข้าเคยเข้าไปและมันก็ทำให้ข้าเป็นเช่นนี้จนถึงทุกวันนี้เด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าสินภพได้หันไปมองผู้มีศักดิ์เป็นลุงซึ่งจริงๆแล้วท่านลุงควรจะเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองใหญ่ต่อจากปู่ของเขาแต่หลังจากที่ได้หายเข้าไปในป่าหิมพานต์และกลับออกมาพร้อมกับสาวสวยนางหนึ่งไม่นานหลังจากนั้นท่านลุงก็เปลี่ยนไปเขาได้เลิกรากับเมียที่แต่งงานกันมานานและไม่สนใจงานบ้านงานเมืองเพราะมัวแต่ตามหาหญิงสาวคนนั้นที่ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ไม่ว่าจะตามหาสักเท่าไหร่เขาก็หาไม่พบจนสุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนเหม่อลอยและไม่สามารถดูแลบ้านเมืองได้อีกต่อไปจนปู่ของสินภพต้องให้น้องชายของลุงซึ่งก็คือพ่อของเขาขึ้นเป็นเจ้าเมืองปกครองบ้านเมืองแทนและต่อไปตัวเขาก็จะกลายเป็นเจ้าชายของเมืองนี้ที่เป็นทายาทสืบทอดการปกครองต่อเขานั้นพอจะได้ยินเรื่องราวของผู้เป็นลุงมาบ้างแต่เพิ่งจะได้ฟังจากปากก็วันนี้เองข้าอยากเข้าไปในป่าหิมพานต์บ้างท่านลุงช่วยสอนสิ่งที่ท่านรู้ได้หรือไม่ลุงของสินภพไม่ค่อยอยากจะสอนวิชาไสยเวทให้กับหลานชายสักเท่าไหร่นักเพราะกลัวว่าสักวันหนึ่งหลานชายจะกลายเป็นอย่างเขาแต่เขาก็ทนการรบเร้าอยู่ได้ไม่นานบวกกับเขามีเพียงหลานชายคนนี้เท่านั้นที่พอจะเข้าใจเขาอยู่และคอยอยู่เป็นเพื่อนช่วยให้เขาได้หายเหงาตลอดมาเขาเลยตัดสินใจสอนวิชาที่มีอยู่ให้กับสินภพทั้งหมดจนกระทั่งเด็กหนุ่มเติบโตเป็นชายหนุ่มวัยชกันที่มีนามว่าเจ้าชายสินภพแห่งเมืองสองสินเจ้าอย่าทำเช่นนี้เลยนะพ่อขอร้องเจ้าเปลี่ยนใจเถิดท่านพ่อกลัวว่าข้าจะเป็นเช่นท่านลุงหรือเป็นไปไม่ได้ดอกเจ้าชายสินภพหัวเราะชอบใจและควบม้าออกไปจากเมืองตรงไปยังทางที่ผู้เป็นลุงบอกเล่าจนผ่านไปหลายเดือนเขาก็เข้าไปในป่าหิมพานต์ได้ด้วยไสยเวทที่ร่ำเรียนมาชายหนุ่มรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับป่าหิมพานต์ที่ดูสวยงามไปทั่วทุกหนแห่งและเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในป่านั้นจนกระทั่งไปพบกับกินนารีสาวสวย2 ตนเจ้าชายสินภพแกล้งทำเป็นว่าหลงทางเข้ามาและต้องการคนนำพาออกไปจากป่าแห่งนี้ที่นี่คือป่าหิมพานต์ท่านเข้ามาได้อย่างไรกันข้าเข้ามาด้วยไสยเวทและไม่คิดจะมาล่วงเกินสิ่งใดโปรดชี้นำข้าถึงทางออกด้วยเถิดกินนารีสาวสวยทั้ง2 ตนนั้นช่างสวยงามเหลือเกินจนเจ้าชายสินภพเริ่มคิดไม่ซื่อกินนารีนางหนึ่งชื่อว่าโสภีและอีกตนชื่อว่าพิญญาโดยเฉพาะพิญญานั้นดูเหมือนจะถูกตาต้องใจเจ้าชายสินภพเหมือนกันแต่หลังจากที่ทั้งสองนำเขามาพักยังที่พักของโสภีและแม่ของเธอด้วยความอ่อนช้อยและไร้เดียงสาของโสภีก็ทำให้เจ้าชายสินภพเอ็นเอียงมีใจให้กับโสภีมากกว่าและเกษาผู้เป็นแม่ของโสภีนั้นที่สังเกตเห็นกิริยาท่าทีของหนุ่มสาวอยู่ก็รู้สึกไม่สบายใจเลยเพราะเธอไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเมื่อเจ้าชายสินภพขอตัวไปพักผ่อนเธอจึงเรียกลูกสาวออกมาพูดคุยด้วย
ลูกโสภีเจ้าอย่าได้เป็นเช่นนางอัปสราเลย เมื่อได้ยินชื่อนั้นโสภีก็ถึงกับสะดุ้งเพราะไม่มีใครในป่าหิมพานต์นี้ที่จะไม่รู้จักหรือว่าไม่รู้เรื่องของสาวสวยกินนรีที่ได้หลงหายไปจากป่าหิมพานต์เมื่อนานมาแล้วและเธอนั้นก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยโสภีหลบตาผู้เป็นแม่และคลุ่นคิดถึงชายหนุ่มที่เพิ่งได้พบเจอเธอนั้นรู้สึกถูกใจและเริ่มมีใจให้กับเขาแล้วด้วยแต่เธอหารู้ไม่ว่าเพื่อนของเธอนั้นก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับเธอหลายวันต่อมาหลังจากที่เจ้าชายสินภพท่องเที่ยวในป่าหิมพานต์จนหนำใจแล้วโดยมีโสภีและพิญญาเป็นเจ้าของบ้านที่ดีคอยนำเขาไปในทุกที่ที่ต้องการเขาก็ได้เอ่ยปากบอกลาและทำให้ทั้งสองสาวกินนรีรู้สึกใจหายเพราะพวกเธอไม่อยากให้ชายหนุ่มกลับออกไปเจ้าชายสินภพนั้นคอยสังเกตท่าทีของโสภีอยู่ตลอดและรู้ว่าเธอก็มีใจให้กับเขาฝ่ายพิญญาก็มีใจด้วยเช่นกันแต่เพราะเขาถูกใจโสภีมากกว่าเลยไม่ค่อยสนใจพิญญามากนักแม้ว่าเธอจะพยายามเอาใจเขาอย่างมากมายก็ตามจนพิญญานั้นรู้สึกหงุดหงิดและอิจฉาเพื่อนของเธอแล้วเธอก็เดินออกไปด้วยอาการโกรธจัดและแอบไปมองดูทั้งคู่อยู่ห่างๆชิข้าละหมั่นไส้เจ้านักนางโสภีใหญ่ผู้ชายถึงได้หมายตาแต่เจ้าทั้งมนุษย์ทั้งคนทันก็สนใจแต่เจ้าข้าเกลียดเจ้าแล้วพิญญาคิดอะไรอยู่คนเดียวและแอบกระหยิมยิ้มย่องเมื่อนึกบางอย่างขึ้นมาได้ใช่แล้วเจ้าจงไปเป็นเช่นนางกินนรีตนนั้นเถิดที่หายไปแล้วไม่ได้กลับมาข้าจะได้เฉิดฉายและโดดเด่นแต่เพียงตนเดียวในวันนั้นเกษาแม่ของโสภีได้เรียกโสภีเข้าไปพูดคุยด้วยเพราะหลายวันมานี้เธอสังเกตเห็นลูกสาวของเธอกับชายหนุ่มไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดและเริ่มมีเสียงติฉินนินทาจากเหล่าชาวหิมพานต์บ้างแล้วเชื่อแม่เถิดเจ้าอย่าปล่อยใจให้ชายผู้นี้เลยเขาเป็นมนุษย์และเราเป็นกินนรีมันเป็นไปไม่ได้เจ้าลืมเรื่องกินนรีอัปสราแล้วหรือโสภีได้แต่ก้มหน้าและนิ่งเงียบเธอรู้สึกสับสนไปหมดแต่ใจนั้นก็อยากจะเชื่อฟังแม่เธอเลยตัดสินใจที่จะไปส่งเจ้าชายสินภพและจะบอกลาเขาที่ประตูป่าหิมพานต์พอพิญญารู้เข้าเธอก็อาสาที่จะไปเป็นเพื่อนนั่นก็ทำให้โสภียิ่งสบายใจขึ้นอีกเพราะเธอมีเพื่อนรักไปด้วยกันขอบใจเจ้ามากข้าใจชื้นขึ้นเยอะเลยก่อนที่จะไปส่งเจ้าชายสินภพพิญญาได้พูดกับโสภีในทำนองที่เหมือนจะเห็นใจและบอกให้เพื่อนนั้นทำตามที่หัวใจต้องการโสภีได้แต่สองจิตสองใจทำอะไรไม่ถูกและสับสนวุ่นวายอยู่ภายในใจเมื่อพิญญาเห็นอย่างนั้นก็แอบยิ้มเยาะและบอกว่าเธอจะมารอที่หน้าประตูป่าหิมพานต์ทุกวันเพื่อรอเปิดประตูป่าให้เจ้าจะต้องกลัวสิ่งใดเจ้าจะกลับมาตอนไหนก็ได้ข้าจะคอยอยู่ที่นี่และสุดท้ายโสภีก็ออกไปจากป่าหิมพานต์พร้อมกับเจ้าชายสินภพโดยที่ใจของเธอนั้นก็มีความหวาดหวั่นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอในวันข้างหน้าแต่ด้วยแรงใจที่ปรารถนาบวกกับความไว้ใจเพื่อนจึงทำให้เธอตัดสินใจอย่างนั้นเจ้าชายสินภพก็กระยิมยิ้มย่องที่ออกจากป่าหิมพานต์มาพร้อมกับกินนรีสาวสวยเพราะเขานั้นไม่คิดจะจริงจังกับเธออยู่แล้วแต่แค่อยากได้ตัวเธอไปแสดงถึงความเก่งกาจของตัวเองในการเข้าไปในป่าหิมพานต์แถมกลับออกมาพร้อมกับสาวสวยเสียด้วยเจ้าชายสินภพนั้นได้ให้คำมั่นสัญญากับโสภีว่าเขาจะยกย่องเธอและจะแต่งงานกับเธอเขาจะให้เธอนั้นเป็นเจ้าสาวเป็นมเหสีของเขายังมีเกียรติและจะพาเธอกลับไปกราบเท้าแม่เกษาในเร็ววันแต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นไปตามที่เขาได้สัญญาไว้เพราะเขากลับพาโสภีไปกักขังไว้ที่กระท่อมหลังหนึ่งและพยายามจะรวบรัดเธอเป็นเมียแต่โสภีไม่ยอมและดูเหมือนจะมีบางอย่างคอยป้องกันเธอไว้ให้รอดพ้นจากเจ้าชายสินภพทุกครั้งจนวันหนึ่งในตอนกลางคืนเธอหนีออกมาได้
และวิ่งโซซัดโซเซไปท่ามกลางความมืดจนไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งคืนนั้นเธอหมดแรงและนอนหลับอยู่ในถ้ำนั้นพอตกดึกเธอก็ฝันไปว่ามีผู้หญิงรูปร่างเลือนลางเดินตรงมาที่เธอและบอกเธอว่าจะช่วยพาเธอกลับไปยังป่าหิมพานต์เจ้าเป็นใครกันยายถึงรู้จักป่าหิมพานต์แล้วข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไรข้าชื่ออักษรข้าสิ้นใจที่นี่ดวงแก้วที่ติดตัวเจ้ามาช่วยข้าได้เมื่อโสภีรู้สึกตัวตื่นเธอก็อยากจะเดินสำรวจภายในถ้ำนั้นแต่เธอเห็นเจ้าชายสินภพอยู่ไม่ไกลจากที่นั่นหญิงสาวเลยรีบวิ่งออกไปเธอวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเดินทางหนีทั้งกลางวันและกลางคืนจนกระทั่งไปถึงที่ประตูป่าหิมพานต์และเห็นพิญญายืนอยู่เบื้องหลังประตูนั้นเธอดีใจมากและรีบร้องเรียกเพื่อนรักเมื่อพิญญาหันมาเห็นก็ตกใจมากที่เห็นโสภีกลับมาแต่สักพักสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปเธอเชิดหน้ายิ้มเยาะและไม่ยอมเปิดประตูป่าหิมพานต์ให้ข้าจะดีใจมากถ้าเจ้าตายอยู่ด้านนอกนั่นพิญญาหัวเราะชอบใจส่วนโสภีเองก็เพิ่งได้เข้าใจเพื่อนรักว่าแท้จริงแล้วพิญญานั้นอยากให้เธอออกไปจากป่าหิมพานต์และอยากให้เธอตายหญิงสาวสุดตัวนั่งลงร้องไห้ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบออกมาจากตัวของเธอโสภีค่อยๆเปิดชายพกผ้านุ่งออกและเห็นดวงแก้วกินนรินทร์ส่องแสงแรงขึ้นเมื่อเธอชูดวงแก้วขึ้นประตูป่าหิมพานต์ก็เริ่มเปิดออกแต่ทันใดนั้นเธอก็นิ่งเงียบไปเธอนั่งครุ่นคิดอยู่นานและเก็บดวงแก้วกินนรินทร์ใส่กลับที่เดิมจากนั้นเธอก็เดินหันหลังจากไปปล่อยให้พิญญายืนอ้าปากค้างเพราะกลัวโสภีจะเดินเข้าป่าหิมพานต์และมาต่อว่าเธอพิญญาเลยยืนงุนงงอยู่อย่างนั้นมีดวงแก้วกินนรินทร์แล้วไม่ใช้ประโยชน์โง่นักเชียวโสภีรีบเดินทางดั้นด้นกลับไปที่ถ้ำแห่งนั้นเธอทั้งหวาดกลัวเจ้าชายสินภพแต่ก็อยากจะช่วยกินนรีอับสรให้ดวงจิตได้กลับเข้าสู่ป่าหิมพานต์เมื่อไปถึงถ้ำเธอก็เดินตามหาจนไปเจอโครงกระดูกของอับสรโสภินได้เอาดวงแก้วกินนรินทร์วางบนโครงกระดูกนั้นทันใดนั้นโครงกระดูกก็หายไปพร้อมๆกับดวงจิตของอับสรก็ลอยวูบหายและล่องลอยเข้าสู่ป่าหิมพานต์โสภีรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเธอแต่พอเดินทางกลับไปที่ป่าหิมพานต์จนจวนเจียนจะใกล้ถึงประตูป่าหิมพานต์แล้วเจ้าชายสินภพก็ควบม้าเร่งรีบตามมาเมื่อเธอหันไปเห็นเธอก็รีบวิ่งพาร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้านั้นตรงไปที่ประตูป่าหิมพานต์และร้องเรียกขอให้พิญญาเปิดประตูให้เธอได้โปรดพิญญาได้โปรดเปิดประตูให้ทีมีดวงแก้วที่สามารถช่วยได้แต่กลับไปช่วยผู้อื่นสมน้ำหน้าข้าไม่ช่วยดอกพิญญาหัวเราะชอบใจและยืนมองเจ้าชายสินภพควบม้าจี้เข้ามาเธอเห็นเจ้าชายสินภพก้มตัวลงเพื่อจะคว้าร่างของโสภีแต่ทันใดนั้นทั้งเจ้าชายสินภพและม้าของเขาก็ลอยละลิ้วปลิวไปเหมือนโดนพายุพัดพาหายวับไปกับตาและประตูป่าหิมพานต์ก็เปิดออกพร้อมๆกับร่างของโสภีที่ถูกดึงเข้ามาจากนั้นประตูป่าหิมพานต์ก็ปิดในทันทีแม่เกษาท่านฤาษีสิตาข้าขอโทษพิญญานั้นนั่งลงพนมมือไหว้เธอตกใจอย่างที่สุดที่เห็นท่านฤาษีสิตะยืนอยู่และเกษาก็ได้โผล่เข้ากอดร่างของลูกสาวไว้ฤาษีสิตะได้พยักหน้าให้กับเกษาและสั่งสอนโสภีให้เห็นถึงความรักความห่วงใยของแม่ดวงแก้วที่ข้ามอบให้แม่เจ้าไว้และแม่เจ้าก็แอบใส่ไว้ในตัวเจ้าช่วยเจ้าไว้ในทุกอย่างเจ้ารู้หรือไม่ว่าแม่ของเจ้ารักเจ้ามากเพียงใดเจ้าเป็นกินนรีที่ดีมีใจเมตตาแต่จงมีสติกับทุกอย่างนะส่วนเจ้าพิญญาจงมากับข้าบัดเดี๋ยวนี้พิญญาเดินตามฤาษีสิตะไปด้วยความหวาดกลัวและโสภีที่อยู่ในอ้อมกอดของแม่นั้น
ได้กอดรัดแม่ไว้เธอร้องไห้และสัญญาว่าจะเชื่อฟังแม่ในทุกๆเรื่องเกษาร้องไห้และโอบกอดลูกไว้ด้วยความรักเธอถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ลูกสาวกลับเข้าป่าหิมพานต์ได้อย่างปลอดภัย